ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานการแจ้งเตือนสาธารณภัยประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระยะสั้นจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและสตูลน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตรังและสตูลดินโคลนถล่มจังหวัดพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสตรังและสตูลน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระยะสั้นจังหวัดพัทลุงสงขลายะลานราธิวาสตรังและสตูลน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังจังหวัดสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานครปฐมนนทบุรีปทุมธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนราธิวาสและตรังน้ำทะเลหนุนสูงบริเวณปากแม่น้ำและพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่งจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพมหานครชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลคลื่นลมแรงจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาส